กับคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าระหว่าง Carrier Copper Ion กับ Carrier X Inverter Plus เลือกรุ่นไหนดีเพราะนอกจากตัวดีไซน์ที่คุณอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องฟีเจอร์ก็เหมือนกันหมดเลยนะครับทั้งสั่งงานผ่านมือถือได้ทั้งมี X Ionizer ตัวฟอกอากาศนะครับแล้วก็สามารถสวิตช์ได้4ทิศทางทั้ง2รุ่นนี้ทำได้เหมือนกันหมดเลยนะครับถ้างั้นเรามาเปรียบเทียบเรื่องค่าไฟต่อปีกันดีกว่าครับว่ามันแตกต่างกันมากแค่ไหนผมสรุปให้แบบนี้เลยละกันถ้าสมมติว่าคุณเปิดทุกวันเปิดบ่อยๆเปิดอย่างน้อยวันละ8ชั่วโมงผมแนะนำไปที่ X Inverter Plus ครับแต่ถ้าคุณไม่ได้เปิดบ่อยขนาดนั้น Copper Ion ก็คือตัวเลือกที่เหมาะสมนะครับก็หวังว่าจะได้คำตอบนะครับสามารถสั่งซื้อแอร์กันได้แล้วทุกที่นะครับหรือถ้าไม่รู้จะสั่งที่ไหนที่เรามีและถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้งั้นเราไปดูกันต่อดีกว่าครับสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมยุทธจากช่อง Air Service กันอีกครั้งนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบตัว Carrier Copper Ion กับ Carrier X Inverter Plus กันสักหน่อยดีกว่าครับมีคนถามเข้ามาเยอะมากเหลือเกินว่าพี่ครับไอตัวฟีเจอร์มันเหมือนกันขนาดนี้เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยเรายังจำเป็นจะต้องไปใช้ตัว X Inverter Plus อยู่ไหมเพราะว่าตัว Copper Ion ก็สามารถทำทุกอย่างได้เหมือนกับตัว X Inverter Plus เลยแบบนี้จะเลือกแบบไหนดีซึ่งอันนี้เป็นคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากแล้วผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ทุกคนเข้าใจนะครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเปรียบเทียบกันให้รู้ไปเลยว่าไอตัวค่าไฟต่อปีเนี่ยถ้าเอามาเปรียบเทียบมาเวทกันจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะใช้รุ่นอะไรมากกว่าเพราะบางคนใช้งานเยอะบางคนใช้งานน้อยก็ไม่เหมือนกันผมก็เลยได้ทำการเปรียบเทียบทุกอย่างเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกๆคนต่อไปเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าค่าไฟมันแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะครับก็คือเปิดแบบ8ชั่วโมงต่อวันอย่างน้อยๆ8ชั่วโมงต่อวันนะครับผมเทียบมาให้แล้วอย่างแรกที่เห็นเลยนั่นคือตัวราคานะครับตัว X Inverter Plus ราคาเฉลี่ยของตัว X Inverter Plus ตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 17,100 บาทบวกลบนะครับแล้วแต่ที่ส่วน Copper Ion จะอยู่ที่ประมาณ 11,100 บาทถ้าคุณสังเกตดีๆมันจะมีแกปราคาอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทใช่ไหมครับราคาเครื่องตอนที่เราซื้อเนาะแล้วค่าไฟต่อปีล่ะถ้าคุณเปิดอย่างน้อยๆ8ชั่วโมงนะค่าไฟต่อปีตัว X Inverter Plus จะอยู่ที่ 5,469 บาทต่อปีส่วน Copper Ion จะอยู่ที่ 7,462 บาทต่อปีซึ่งเอามาลบกันแล้วเนี่ยส่วนต่างมันจะอยู่ที่ 1,993 บาทต่อปีนั่นแปลว่าถ้าคุณใช้ตัว X Inverter Plus เนี่ยและเปิดอย่างน้อย8ชั่วโมงต่อวันเนี่ยใน1ปีเนี่ยคุณจะประหยัดมากกว่าใช้ตัว Copper Ion อยู่ 1,993 บาทแล้วจุดคุ้มทุนมันอยู่ตรงไหนทำไมผมเขียนว่า3ปีเพราะว่า3ปีที่ผมบอกคือเอา3ไปคูณกับ 1,993 บาท3ปีเนี่ยจะได้ประมาณ 6,000 บาทน่าจะประมาณ 6,000 บาทอาจจะมี 5,000 ปลายๆประมาณสักนิดนึงแต่ผมตีว่าสัก 6,000 บาทละกันแล้วคุณมาดูนะครับว่า 6,000 บาทมันคุ้มยังไงเห็นแก๊ปราคาตอนแรกที่ผมบอกไหมครับตัว X Inverter Plus กับ Copper Ion ราคามันต่างกันอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทนั่นแปลว่าคุณใช้ X Inverter Plus ไป3ปีคุณจะได้มา 6,000 บาทคืนมาแล้วนะครับไอตัวที่คุณจ่ายตอนแรกไปแพงๆนะแล้วหลังจากที่ปีที่4ปีที่5ไปคุณก็จะได้ประหยัดไฟอย่างน้อยอีกปีละประมาณ 2,000 ไปทุกๆปีนะครับสำหรับคนที่ใช้แบบวันละ8ชั่วโมงอย่างน้อยผมว่า X Inverter Plus น่าจะตอบโจทย์กว่านะครับแล้วเดี๋ยวลองมาดูแบบอีกแบบหนึ่งถ้าผมคำนวณแบบแค่เปิดวันละ4ชั่วโมงล่ะจะเป็นอย่างไรบ้างในแก็บราคาเท่ากันคือ 6,000 บาทนะถ้าเปิดวันละ4ชั่วโมงนะครับ X Inverter Plus นะครับปีหนึ่งคุณจะจ่ายอยู่ที่ 2,735 บาทส่วน Copper Ion นะคุณจะจ่ายอยู่ที่ 3,731 บาทต่อปีส่วนต่างมันจะอยู่ที่ 996 บาทต่อปีนั่นแปลว่ากว่าจะคุ้มคุณ 6,000 ที่เราจ่ายเริ่มต้นไปน่ะคุณจะต้องใช้เวลาถึง6ปีกว่ามันจะคุ้มทุนซึ่งผมบอกเลยว่า6ปีเนี่ยสำหรับผมว่ามันนานเกินไปนั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้เปิดเกินแบบวันละ8ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยผมว่า Copper Ion ก็พอแล้วนะครับแต่สำหรับคนที่มีเงินถุงเงินถังเยอะๆอยากจะไปใช้ X Inverter Plus อันนั้นก็ต้องแล้วแต่ละกันนะครับอันนี้สำหรับคนที่ช่วยคำนวณให้หน่อยว่าจริงๆแล้วควรจะเลือกแบบไหนดีผมก็แนะนำไปตามนี้แล้วกันนะครับหลายคนก็คงสงสัยว่าผมคำนวณอย่างไรผมไปรู้มาจากไหนคำนวณได้จากอะไรหรือบางคนอยากจะ
เอาไปคำนวณบ้างกับ BTU ที่ตัวเองต้องการเพื่อที่จะเปรียบเทียบเอานะครับว่าเป็นแบบไหนผมมีวิธีคำนวณมาให้ตรงนี้แล้วครับสำหรับการคำนวณค่าไฟนะครับต่อปีต่อวันต่อเดือนอะไรก็แล้วแต่ของปี 2519 นะครับวิธีการคำนวณทำตามนี้เลยนะครับก็คือการเอาค่า BTU ของตัวแอร์เนี่ยมาหารกับค่า SEER แล้วก็หารด้วย 1,000แล้วก็ไปคูณด้วยจำนวนชั่วโมงที่คุณเปิดคุณสามารถคำนวณได้เองเลยนะว่าวันหนึ่งคุณเปิดประมาณกี่ชั่วโมงแล้วก็คุณจะอยากรู้ว่าต่อวันหรือจะรู้ต่อปีจะรู้ต่อเดือนคุณก็สามารถคูณต่อได้เลยก็คือจำนวนวันที่ใช้งานแล้วก็ไปคูณค่าไฟต่อหน่วยแต่ที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาให้เนี่ยหรือที่ค่าไฟที่เขาคำนวณมาแล้วตอนแรกที่ผมบอกเนี่ยมันคือการคำนวณวันละ8ชั่วโมงแล้วก็ใน1ปีนะครับยกตัวอย่างมาให้ตามนี้เลยสำหรับรุ่นที่ผมยกมานะนั่นก็คือรุ่นตัว 9,000 BTU ของตัว X Inverter Plus นะครับก็คือ BTU จริงนะครับจะอยู่ที่ 9,200 BTU ต่อชั่วโมงนะครับมาหารด้วยค่า SER ซึ่งตัว X Inverter Plus 9,200 BTU เนี่ยจะอยู่ที่ 24.56 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์ก็เอา 24.56 มาหารเสร็จแล้วก็ไปหารด้วยพันใครหลายคนงงทำไมต้องหารด้วยพันหนึ่งคืออะไรก็คือการที่เราจะต้องแปลงจากวัตต์ให้เป็นกิโลวัตต์นั่นเองนะครับคือการที่จะแปลงเป็นกิโลวัตต์ก็คือต้องเอาไปหารพันเพื่อที่จะหาค่าไฟกันต่อไปนะครับก็คือหารพันเสร็จแล้วมาคูณด้วยจำนวนชั่วโมงที่คุณเปิดอย่างในตัวอย่างเนี่ยคือผมเปิดวันละ8ชั่วโมงแต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะเปิดวันละ10ชั่วโมงคุณก็คูณ10ถ้าคุณอยากจะเปิด4ชั่วโมงคุณก็คูณ4แล้วแต่คาแรคเตอร์ของแต่ละคนการใช้งานของแต่ละคนแต่ละวันมันไม่เหมือนกันคุณก็ลองไปคำนวณได้เองนะครับแล้วก็จำนวนวันที่คุณต้องการอยากจะรู้สมมติว่าคุณอยากจะคำนวณต่อวันเลยว่าวันหนึ่งคุณจะใช้ค่าไฟประมาณเท่าไหร่คุณคูณ1ไปเลยก็ได้หรือไม่ต้องคูณเลยก็ได้มันได้คูณ1ยังไงมันได้ราคาเท่าเดิมอยู่แล้วได้ค่าเท่าเดิมอยู่แล้วนะครับหรือถ้าคุณอยากจะรู้เป็นแบบรายเดือนคุณก็ไปคูณ30วันเอาแต่ในตัวอย่างนี้ผมคำนวณให้แบบรายปีก็คือคูณ365วันนั่นก็คือ1ปีนั่นเองนะครับแล้วก็ไปคูณกับค่าไฟต่อหน่วยซึ่งปี2569เนี่ยค่าไฟต่อหน่วยจากกองฉลากประหยัดไฟเบอร์5เนี่ยเขาคำนวณไว้ที่5บาทต่อหน่วยนะครับเราก็เลยต้องมาคูณที่5บาทนะปี2569นะครับและตัวอย่างที่ผมยกมามันก็จะได้ที่ 5,469 บาทคุณสามารถเอาวิธีการคำนวณแบบเนี้ยไปคำนวณให้มันตรงกับคาแรคเตอร์ของคุณได้เลยนะครับอยากรู้จำนวนชั่วโมงที่เปิดอยากรู้จำนวนวันที่ใช้เท่าไหร่อะไรยังไงตามนี้ได้เลยครับก็ไหนๆแล้วเนาะมาดูกันสักหน่อยดีกว่าแล้วดีไซน์มันแตกต่างอะไรยังไงกันบ้างนะครับเผื่อบางคนอยากจะได้ตัว X Inverter Plus แต่ยังไม่รู้ว่าดีไซน์มันเป็นแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยฝั่งซ้ายนะครับตัว Carrier X Inverter Plus ถ้าคุณสังเกตดีมันจะมีทั้งหมด5สีนะชมพูดำขาวเขียวส้มและตัววัสดุเนี่ยจากที่ผมจับมาแล้วนะวัสดุดีกว่าตัว Copper Ion อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่าดีใครที่อยากจะได้หลายๆสีนะแล้วก็แบบใช้งานเกิน8ชั่วโมงอยู่แล้ว X Inverter Plus ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับคุณเลือก X Inverter Plus ได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าไม่แน่ใจอาจจะเปิดถึง8ชั่วโมงหรือเปล่าดีไซน์มันอันนี้หรือเปล่าจริงๆสีขาวของ Copper Ion ก็สวยนะก็ลองดูตัว Copper Ion ก็ได้นะอาจจะดูเรียบๆหน่อยแต่ผมได้ทำการรีวิวแบบใช้จริงมาแล้วด้วยนะทั้ง2รุ่นเนี่ยผมมีทั้ง2รุ่นนะครับผมติดเองที่บ้านทั้ง2รุ่นผมบอกเลยว่าตัว Copper Ion วัสดุทุกอย่างก็ดีเหมือนกันหน้าตาอาจจะดูเฉยๆไปหน่อยแต่ผมว่ามันก็ดีแล้ววัสดุมันก็แข็งแรงนะครับก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณอยากจะเลือกแบบไหนก็ลองเลือกดูนะครับแล้วใครชอบแบบไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ด้วยนะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าชอบแบบไหนละกันนะครับและไหนๆแล้วเนาะก็เอาอีกสักหน่อยแล้วกันนะไปดูฟีเจอร์ที่มันเจ๋งๆของมันหน่อยแล้วกันว่าไอ้2รุ่นนี้ที่ผมมีฟีเจอร์ที่เหมือนกันแล้วมันเจ๋งเหมือนกันมันมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นที่อย่างแรกเลยนะครับผมบอกตรงเลยว่าทั้ง2รุ่นนี้มีเหมือนกันคือระบบ X Ionizer คือระบบฟอกอากาศปล่อยประจุลบในการฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรีย PM 2.5 ได้ Copper Ion ตัวถูกก็ทำได้ X Inverter Plus ตัวแพงก็ทำได้เหมือนกันและก็ยังมีสั่งงานผ่านมือถือได้นะครับเพียงแค่คุณมี Wi-Fi อยู่ที่บ้านนะครับสามารถสั่งงานผ่านมือถือจากที่ใดในโลก2รุ่นนี้ก็ทำได้แล้ว2รุ่นนี้ก็ยังมีสวิงแบบ4ทิศทางขึ้นลงซ้ายขวาด้วยนะซึ่งแอร์ถูกส่วนใหญ่จะสวิงได้แค่ขึ้นลงเนาะแต่ว่าตัว Copper Ion มันสามารถสวิงได้4ทิศทางขึ้นลงซ้ายขวาซึ่งผมบอกเลยว่ามันเจ๋งมากๆก็คือถ้าเอาเทียบจริงๆเนี่ยตัว Copper Ion ไม่เป็นรองเลยนะครับเพียงแค่เรื่องประหยัดไฟเท่านั้นจริงๆและอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นจุดพิจารณาสักเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่ยังตัดสินใจไม่ถูกนะครับก็คือเรื่องของการรับประกันนะครับสำหรับตัว
Carrier X Inverter Plus นะครับเขารับประกันคอมเพรสเซอร์อยู่ที่10 ปีรับประกันอะไหล่3 ปีแล้วก็ฟรีค่าแรง3 ปีส่วน Copper Ion จะรับประกันคอมเพรสเซอร์อยู่ที่7 ปีแล้วก็รับประกันอะไหล่3 ปีฟรีค่าแรง3 ปีนะครับมีความแตกต่างอยู่แค่ตรงนี้เล็กน้อยนะครับก็อาจจะเป็นจุดพิจารณาเพิ่มเติมสำหรับคนที่ยังตัดสินใจไม่ถูกนะครับว่าเป็นแบบไหนแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าพอคุณได้ดูมาถึงตรงนี้คุณน่าจะพิจารณาได้แล้วแหละว่าคุณจะเอาแบบไหนนะครับก็ขอให้คลิปนี้ช่วยคุณสามารถตัดสินใจซื้อแอร์ได้อย่างถูกต้องแล้วก็โดนกับคาแรคเตอร์ของตัวเองมากที่สุดแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าสมมติอยากจะได้แอร์ก็สามารถไปสั่งซื้อแอร์ได้นะครับทุกที่ตรงไหนก็ได้นะผมปักตะกร้าทิ้งไว้คุณไปสั่งในที่ผมปักตะกร้าก็ได้หรือว่าไม่รู้จะไปสั่งที่ไหนหรืออยากจะคอมเมนต์สอบถามอะไรเพิ่มเติมอีกสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามสั่งซื้อได้ที่ Line @Air Service ไทยตรงที่ผมขึ้นให้ตรงนี้และถ้าคุณอยู่กรุงเทพอยู่ใกล้เขตลาดพร้าวหรือคิดว่าคุณอยู่ละแวกใกล้เคียงลาดพร้าวแล้วคุณอยากจะได้ช่างดีๆร้านนี้เลยครับ SJ Air ครับโทรไปเลย0877072257ซ่อมล้างย้ายติดตั้งแอร์ใหม่แอร์เก่าได้หมดอยากได้ช่างดีๆอยู่ใกล้ตัวร้านนี้ช่วยได้ก็มี Line @SJ Air ตรงนี้ด้วยนะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าอยากจะเป็นกำลังใจให้เราสักเล็กน้อยนะครับสามารถเข้าไปกดซุปเปอร์แตงใต้คลิปนี้นะครับสามารถบริจาคให้เราเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้กันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกำลังใจที่ดีที่สุดนั่นคือการ Subscribe ไลค์แชร์สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดให้หน่อยนะครับสำหรับใครกดแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องกดแล้วไปกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วถ้าสมมติว่าคุณชอบและคุณกำลังสนใจแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บข้อมูลนี้ไว้ก่อนแล้วไม่รู้จะไปเก็บไว้ไหนกลัวหาไม่เจอกดแชร์เอาไว้ไม่ว่าจะให้ตัวเองหรือให้ญาติพี่น้องที่กำลังอยากได้แอร์ก็สามารถแชร์ไปให้เขาได้ดูข้อมูลดีๆแบบนี้ได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกไปรอดูกันดีกว่าครับบ๊ายบายสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่อง Air Service ให้มีคลิปดีๆแบบนี้ เรามีสินค้าคอลเลกชันเก๋ๆให้ได้มาช็อปกัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด ผ้าห่ม ผ้าพันคอ ออกแบบโดยทีมงานช่อง Air Service ไปช็อปกันได้แล้ววันนี้ที่ shoptheur.co/airservice หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ